อยู่เมืองนอกเรียนวันละกี่วิชาเขามีลอกกันบ้านไหมมีเข้าแถวเคารพธงชาติไหมทำผมสีแดงไปโรงเรียนได้ไหมมันมีเด็กต้องออกไปเรียนพิเศษหรือเปล่าสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่แคนเทอร์เบอรีประเทศอังกฤษนะครับอยู่กับน้องๆ2คนชื่อน้องวาลิสค่ะบอสครับน้อง2คนนี้เคยผ่านระบบการศึกษาในไทยมาก่อนแล้ววันนี้น้อง2คนมาเรียนที่ประเทศอังกฤษได้นานเท่าไหร่แล้วประมาณ6 เดือน6 เดือนครึ่งในเมื่อเราผ่านการเรียนที่ไทยมาเรามาเข้าสู่การเรียนที่อังกฤษเนี่ยเราจะเปรียบเทียบดูว่าที่ไทยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยที่อังกฤษเนี่ยเป็นไงแบบไหนมันรู้สึกว่าดีกว่ากันเหมาะกับเรามากกว่ากันอยู่เมืองนอกเรียนวันละกี่วิชาเอางี้เดี๋ยวพี่ขอพูดง่ายๆให้คนดูเข้าใจการศึกษาไทยเราเคยผ่านกันมาทุกคนถูกป่ะตอนเช้าเราเรียน3 คาบถูกไหมตอนเย็นๆบ่ายๆเราเรียนสัก3 คาบถึง4 คาบสรุปวันหนึ่งเราเรียนประมาณ6 ถึง 7 วิชาเอาเป็นว่าโดยเฉลี่ยที่อังกฤษที่เราเรียนอยู่เนี่ยวันหนึ่งมันกี่วิชากันน่าจะ3 ค่ะ 3 ครับวันที่หนักที่สุดของหนูก็จะมีตอนเช้า3แล้วก็ตอนเย็น2แต่จริงๆก็แค่5จะเรียนไม่เกิน3จะมีวันที่จะยุ่งที่สุดก็คือเรียน4 วิชายุ่งสุดเรียน4 วิชาน่าจะเป็นวันที่สบายสุดในไทยแล้วนะแล้วที่ไทยเคยเรียนมาใช่ไหมว่าวันหนึ่งมัน6-7 วิชาเลยใช่ค่ะรู้สึกยังไงที่นี่เขาจะแนะนำว่าเรียนเสร็จปุ๊บกลับไปทบทวนกลับไปอ่านซ้ำว่าวันนี้เรียนอะไรมาถ้าสมมติวันหนึ่งเราเรียนไม่แต่ชั่วโมงเท่ากันแต่ถ้าเรียน10 วิชากลับบ้านไปเราก็ต้องทวน7 วิชาแม้ว่าวิชาละหน่อยแต่ด้วยความที่วิชาแต่ละอันมันไม่ได้เชื่อมกันนะครับสมองเราก็แบบเรียนซ้ายเรียนขวาหน้าหลังโอ้โหมึนไปหมดเลยทีนี้อย่างน้อย4 วิชาเราสามารถทวนได้ดีกว่าแล้วก็รู้สึกว่าใช้เวลาในการทวนน้อยกว่าแต่เข้าใจมากกว่าของหนูก็คือตอนอยู่ไทยเรียนจบม.ปลายที่ไทยมาเรียบร้อยแล้วเลือกสายวิทย์ศิลป์คำนวณต่อให้เราเลือกไปมีวิชาของสายที่เราเลือกอาจจะไม่เกิน5 วิชามันก็จะมีวิชาอื่นที่เราต้องเรียนแต่ว่าอยู่ที่นี่ก็คือทั้ง A Level UFP แล้วก็ IB เรามีสิทธิ์เลือกเลยว่าเราจะจิ้มเอา3 วิชานี้นะเอา4 วิชานี้นะแล้วเขาแค่บวกอังกฤษมาที่เราก็ดรอปได้ที่เมืองนอกเนี่ยเขามีลอกกันบ้านไหมมีเฮ้ยนี่เซอร์ไพรส์มันเป็นสิ่งสามัญนะครับอยู่เมืองนอกลอกกันบ้านได้นะจะไม่มีลอกแบบตรง100%เลยอะไรอย่างนั้นแต่ว่ามีมาแชร์กันว่าแบบเอาอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วก็เขาจะมีเช็คว่า similarity งานเด็กเหมือนกันขนาดไหนแต่ว่าโดยรวมก็คือถามว่ามีฟิลลอกไหมมีแต่เขามีเช็คแบบเขาเรียกว่าอะไรplagiarize อะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ค่ะเขาจะเช็คทั้งเหมือนงานของเด็กคนอื่นในระบบหรือเปล่าหรือกระทั่งเหมือนงานเก่าของเราหรือเปล่าเราแอบเอางานเก่ามาส่งหรือเปล่าแล้วมันก็จะเช็คกับงานในอินเทอร์เน็ตได้ด้วยเราก็ต้องคุมไม่ให้เกินกี่%เขาถึงจะรับงานก็คือเป็น reference ได้แต่ว่าไม่ควร copy มันเลยเขาบอกไม่เกิน 10% แต่ที่หนูเคยส่งไปก็คือ 0% 1% โอ้เก่งนะเนี่ยสมมุติเราจะทำรายงานสักอันหนึ่งเราเข้า Google แล้วเราก็ก๊อปมา 60% แล้วเปลี่ยนอีก 30% 40% ได้ไหมส่งได้นะครับแต่ส่งแล้วเขาก็โยนกลับส่งแล้วก็แดงเถือกเลยอย่างนี้ก็คือลอกไม่ได้นั่นแหละถูกป่ะจำนวนวิชาเรียนน้อยกว่าเขาก็เลยถือว่าเรามีโอกาสโฟกัสแล้วฟังแล้วดูดีอยู่เมืองนอกมีเข้าแถวเคารพธงชาติไหมไม่มีอยู่แล้วพูดตรงๆว่าตั้งแต่ก้าวแรกลงเครื่องบินมาจนถึงมานั่งตรงนี้นะไม่เคยได้ยินเพลงชาติอังกฤษไปบักกิ้งแฮมก็ไม่เคยได้ยินครับพี่ชอบคำตอบเนาะคอนเสิร์ตพระบารมีควีนลิสก็จะมีมั้งไม่แน่ใจเขาไม่มีแบบว่าต้องมาเข้าแถวประกาศแจ้งประชาสัมพันธ์อะไรอย่างนี้หรอมีอาทิตย์ละครั้งครับแต่ว่าคืออาทิตย์ละครั้งนี่จะเป็นเหมือนว่าในหอที่เฉยจะมีเป็นหอเหมือนบ้านคิดสภาพประมาณแฮร์รี่พอตเตอร์House Meeting ใช่ House Meeting เขาก็จะบอกว่าอาทิตย์นี้มีอะไรบ้างมีเรื่องอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็นของโรงเรียนส่วนใหญ่เขาจะส่งบุคคลก็อีเมลหรือว่าจะมีเป็นทางเว็บโรงเรียนจะไม่มาแบบรวมทุกคนมาแล้วก็ผ่านทีเดียวแล้วทำไมบ้านเราชอบรวมทุกคนเราอยู่ห่างกันโลกอะครับผมว่าแนวคิดก็น่าจะต่างกันแล้วอย่างนี้ถ้าเขาไม่เคารพธงชาติจะมาถึงไปทำอะไรก็เข้าห้องเรียนเลยค่ะคลาสแรกกี่โมงก็ไปเลยคิดยังไงกับการศึกษาไทยเอาแบบตรงไปตรงมาเอาตรงเลยอะตั้งแต่ตอนอยู่ที่ไทยหนูเคยเข้าร่วมประชุมที่มีผู้ใหญ่ด้วยเราเสนอไปว่าเรามีวิชาที่มันเยอะแล้วไม่ได้ตอบโจทย์ต่อเด็กขนาดนั้นแล้วในขณะเดียวกันเรามีจำนวนเด็กคนนึงต่อครูคนนึงเนี่ยเยอะมากแล้วเราก็มีจำนวนงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสอนต่อครูคนนึงเยอะยิ่งกว่าพอมาอยู่ที่นี่มันเห็นความแตกต่างชัดมากค่ะเช่นแบบว่าหนูเรียนคณิตที่ไทยอาจจะห้อง40 คน50 คนที่นี่ก็แบบ15 คนแล้วครูก็ลงลึกกับเด็กแต่ละคนได้มากกว่าคือมันดีต่อตัวครูและตัวเด็กจริงเนาะใช่ค่ะมันจะพัฒนาด้านการศึกษาได้มากกว่าแล้วก็ในเมื่อเรามีจำนวนวิชาน้อยกว่าแล้วก็มีโอกาสไปทำสิ่งที่เราสนใจมากกว่าอย่างที่ผมรู้สึกได้เลยคือรู้สึกว่าครูที่นี่อย่างน้อยๆที่สุดเขามีสปิริตความเป็นครูเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าโอ้อาจารย์อธิ
บายอันเนี้ยจุดเนี้ย5 รอบแล้วนะไม่เหนื่อยหรอเขาก็ตอบกลับมาว่าดิฉันยอมอธิบายให้คุณอีก10 รอบดีกว่าคุณไปทำเองแล้วผิด โอ้โห เขาเหมือนกับว่าเขาดูแลเด็กจริง อืม ๆถามเขาถามกี่รอบถามไปเถอะเขาไม่มีถามแล้วแบบนี่ฟังฉันเหรออย่างงี้ไม่มีไม่มีเคยได้ยินคำพูดหนึ่งมาว่ามีเด็กมีผู้ปกครองเนี่ยไปถามอาจารย์ว่าโอ้เนี่ยอาจารย์พูดอะไรเด็กก็ฟัง สอนอะไรเด็กก็เข้าใจพูดอะไรเด็กก็เชื่ออาจารย์มีเคล็ดลับยังไงอาจารย์ตอบมาคำเดียวว่าฉันก็แค่ปฏิบัติต่อเขาเหมือนเขาเป็นนักเรียนเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ทำผมสีแดงไปโรงเรียนได้ไหมปรากฏน้องมันทำผมสีแดงอยู่แล้ว ก็ทำไม่ได้ผมสีน้ำเงินนะ คิดยังไงอ่ะเอาจริงนะเพราะว่ามาอยู่โรงเรียนต่างประเทศอ่ะเขาไม่ได้มา ลุกลามสิทธิไม่ได้มาจุนจ้านเรื่องผมเรื่องการแต่งหน้าเรื่องการแต่งตัวอะไรขนาดนั้นปะ ใช่ครับ อันนี้ประเด็นที่ดีเบตในไทยเลยก็คือทั้งเรื่องทรงผมการแต่งหน้าแล้วก็ยูนิฟอร์มหนึ่งในสิ่งที่พูดมาเยอะเนี่ยคือความเป็นวินัยความเป็นระเบียบแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยวินัยที่มาจากการบังคับกับวินัยที่มาจากการปลูกฝังเป็นอินเนอร์มันต่างกันแล้วของที่เนี่ยมันจะเป็นวินัยที่มีประสิทธิภาพแล้วเป็นวินัยจริงมากกว่า แล้วก็เรื่องยูนิฟอร์มเคยได้ยินผู้ใหญ่พูดว่ามันทำให้เด็กทุกคนทรีตกันเท่าเทียมเพราะว่าทุกคนไม่ได้มีฐานะทางสังคมที่เท่ากันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อโลกความเป็นจริงมันไม่ได้มีความเท่าเทียมขนาดเราน่าจะให้โอกาสเด็กที่จะเลือกเองให้มันเห็นว่าถ้ามีความไม่เท่าเทียมเนี่ยคือแล้วเราจะทำยังไงเพื่อช่วยเพื่อนขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเราไปปิดมันนะคะที่ไทยครูจะใช้เวลาตรวจเครื่องแต่งกาย ฮะโอ้แต่จริงที่เนี่ยไม่มีเลย ผมรู้สึกว่าที่นี่โดยรวมทุกนักเรียนทุกคนเป็นคนฉะนั้นเราจะทีนักเรียนทุกคนให้เหมือนคนเหมือนกันแต่นักเรียนในแต่ละคนในฐานะตัวบุคคลนั้นต้องการสิ่งที่ต่างกันแต่ว่าในสิทธิ์ที่มนุษย์คนหนึ่งควรจะได้เขาให้ โอ้โหนี่น้องอายุเท่าไหร่นะ 16 หรือ 17 แล้ว เพิ่ง17 เมื่อเดือนที่แล้ว อันนี้น้อง 18นี่น้องอายุ 17 กับ 18นะทุกคนคือฟังความคิดแล้วเนี่ยผมไม่ได้มองเขาเป็นน้องเลยนะผมมองเขาเป็นแบบมันคือมนุษย์คนหนึ่งจริงๆอะที่มีความคิดมีความอ่านแล้วแบบโตเร็วกว่าเด็กไทยโดยเฉลี่ยด้วยซ้ำที่นี่มีห้องปกครองไหม ถือว่ามี ครับ มีต่างกับที่ไทยหรือเปล่าครับเขาไม่เรียกห้องปกครองแต่ว่ามันเป็นห้องทำงานของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมิสอันนาดูแลสอดส่องติดตามนักเรียนเรื่องการเข้าห้องเรียนก็คือถ้าคุณไม่เข้าห้องเรียนเนี่ยทางโทรแล้วแสดงว่าหน้าที่หลักของครูปกครองที่นี่คือเช็คว่าเด็กเข้าเรียนไหมใช่ครับซึ่งต่างกับที่ไทยหรือเปล่าที่ไทยเนี่ยครูปกครองน่าจะมีหน้าที่ในการทำอะไรตรวจผมตรวจเครื่องแบบตรวจลึกตั้งแต่หัวจนเท้าครูที่อังกฤษมีหน้าที่อะไรบ้างเท้าความก่อนครูที่ไทยเนี่ยบ่นทุกคนว่าหน้าที่เยอะทำอะไรบ้างครูที่ไทยทั้งตรวจการบ้านทั้งสอนทั้ง paperwork ทำงานแอดมินตรวจโรงเรียนก็มีครูเวรอะไรอย่างเงี้ยครูเวรไปยืนหน้าโรงเรียนคอยต้อนรับนักเรียนครูที่นี่ต้องขนาดนั้นไหมเคยทราบมาว่ามีเรื่อง paperwork เยอะเหมือนกันค่ะแต่นอกเหนือจากนั้นก็คือเขาโฟกัสเด็กได้แน่ๆแล้วก็ระบบซัพพอร์ตให้เขาสามารถทำอย่างนั้นเหมือนกันเพราะนี่ขอเสริมนิดนึงอันนี้เป็นฟันแฟกต์นะครับโอเคมาฟันแฟกต์มาสมมติไปทำงานสัก8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นหลัง4 โมงเย็นสามารถไม่ตอบเมลนักเรียนได้นะครับเป็นสิทธิ์ของครูเพราะถือว่างานฉันจบแล้วงานฉันจบแล้วฉันก็มีชีวิตส่วนตัวของฉันเธอก็มีชีวิตส่วนตัวของเธอแสดงว่าครูเนี่ยไม่ต้องอยู่ยาวถึง3 ทุ่มเพื่อตรวจกันบ้านทำอะไรกับเด็กไม่มีค่ะจะไม่เอากันบ้านเด็กกลับไปตรวจที่บ้านก็ได้นะเฮ้ยจริงเหรอถ้าคิดว่าตรวจทันก็ไม่เอากลับไปตรวจที่บ้านก็ได้โรงเรียนนี้ก็ไซส์ประมาณ400 คนโรงเรียนมัธยมที่หนูจบมานี่ประมาณเกิน 3,000 แน่ๆใช่เหมือนกันพี่มาจากโรงเรียนรัฐในไทย 3,000 คนบวกซึ่งเราอยู่โรงเรียนเดียวกันด้วยนะครับแต่ขอไม่บอกว่าโรงเรียนอะไรซึ่งเดี๋ยวบอกทุกคนกันว่าน้อง2 คนนี้ตอนนี้เรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษเมืองแคนเทอร์เบอรีโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียน Cats College Canterbury Cats College Canterbury ซึ่ง Cat เนี่ยเป็นโรงเรียนประจำหรือจริงๆเรียกว่า boarding school ถูกปะค่ะซึ่ง Cat เนี่ยไม่ได้มีที่ Canterbury ที่เดียวนะมีที่ Cambridge มีที่ลอนดอนแล้วก็บอสตันเป็นอีกสาขาเลยโอ้ซึ่งโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่มันเหมือนโรงเรียนมัธยมที่บ้านเราปะจะต้องเรียกว่าไม่เหมือนดีกว่าค่ะเพราะว่ามัธยมเราก็จะมี1 2 3 4 5เป็นหลักสูตรแกนกลางแต่ว่าที่นี่ก็คืออย่างเช่นหนูเรียน UFP แล้วก็บอสเรียน A Level แล้วเขาก็จะมี IB ด้วยมันจะสามารถเข้ามหาลัยที่อังกฤษได้เหมือนกันแต่ว่าหลักสูตรมีความต่างกันอยู่อะค่ะก็เลยเหมือนว่าทุกคนมาอยู่ที่พักที่นี่เรียนที่นี่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เข้าระบบการศึกษาเดียวกันแล้วเขาก็ยังสามารถ manage ให้มันไปได้ทำไมถึงมาเลือกเรียนที่อังกฤษเพราะว่าค่าเรียนที่อังกฤษไม่ถูกนะเว้ยไม่ถูกบอกทุกคนว่าเป็นล้านถึงล้านไหมถึงใช่ไหมหลายล้านไหมถ้าอยู่เรื่อยๆโอ้อยู่เรื่อยๆก็หลายล้านเยอะมากเสียงเบาลงเลยพ่อแม่จับส่งมาเลยไหมหรือว่าเลือกอยากมาเรียนเองอยากมา
เองด้วยค่ะ แล้วก็ อืม พ่อแม่ก็โชคดีที่เขาสนับสนุนหนูมองว่าการศึกษาคือเป็นการลงทุนนะคะ อืม เราเรียนจบหลักสูตรนี้เราก็จะสามารถต่อมหาลัยที่อังกฤษได้ โอกาสได้ทำงานในอังกฤษหรือยุโรปหรือประเทศอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ใช่ไทยค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยก็ โอ้ยอย่าพูดเลยค่าแรงขั้นต่ำ ใช่ นี่ ขั้นต่ำ ตอนนั้นมันมีโควิดใช่ไหมครับ เรียนออนไลน์อ่ะ เปิดไว้ครูก็พูดไปก็นั่งหันไปเล่นเกมกับเพื่อน คือมันถึงจุดที่ว่าฉันไม่ตั้งใจเรียนในห้องเรียน ฉันสามารถไปนั่งเรียนพิเศษ 5 วิชา 5 ชั่วโมง อันนี้ แต่ จริง เข้าใจเท่ากับเรียนทั้งอาทิตย์ จริงมากอันนี้จริงมาก แม่รู้สึกว่า โอ้โห อยู่ไทยลูกฉันไม่น่ารอดว่ะ ไปอังกฤษน่าจะรุ่งกว่า ก็เลยส่งมา เรื่องเวลาเหมือนกันจริง ๆ เคยเกือบไม่จบเพราะว่า อ่า ไปเข้าแถวไม่ครบ ทุเรศมาก แล้วหนูก็แบบคำนวณไปเลยว่า เนี่ยเรามีโอกาสไม่เข้าแถวอีกกี่ครั้ง แล้วเราอ่านหนังสือสอบ แล้วเราทำสอบให้ดีๆจบ จริง ก็โฟกัสได้อยู่ดี ไม่เข้าแถวนะมาสายนะหักจิตพิสัยโดนนะเราอะที่อังกฤษเนี่ยโดยเฉพาะที่ Cats College เนี่ยมันมีเด็กต้องออกไปเรียนพิเศษหรือเปล่า ที่นี่ไม่มีอาจารย์โอไม่มีแอปพลายฟิสิกส์ สิ่งที่เขาสอนมันเป็นเนื้อหาสักประมาณ 40-50% 50%มันคือการคิดวิเคราะห์การเชื่อมต่ออ ม การแอพพลายมันเข้าไปในชีวิตจริง การนำไปใช้จริงซะมากกว่า มันเลยทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนพิเศษ คำถามสุดท้ายแล้ว ถ้าต้องเลือกอีกครั้งหนึ่งอะจะเลือกเรียนในไทยหรือเลือกเรียนที่อังกฤษ อังกฤษเนี่ยแหละ แต่ว่าดูกัน โอเคไม่ตอบ น้องๆมีอะไรจะฝากไหม มีเรื่องของภาษาอังกฤษครับบางคนคิดว่ามาเนี่ยจะต้องพูดอังกฤษได้แบบเป๊ะ ไม่จำเป็นนะครับสมมุติว่ามีคนอังกฤษนั่งอยู่ตรงนั้น ผมไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยผมบอกว่าgive me can you give me ดิดอย่างเงี้ย เขารู้เรื่องนะ คือเจ้าของภาษาเขาจะมีความสามารถอย่างเราเดียวก็มีก็คือความสามารถในการที่ว่าสมมติว่าเขาพูดอะไรไม่รู้แหละแต่เราสามารถเอาคำมาต่อแล้วเป็นประโยชน์ในหัวเรา โอ้ ได้ จริง แล้วเราก็พูดกลับไปได้ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเราสามารถเรียนรู้ได้ จริง เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบฝึกอังกฤษแบบหนักก่อนมาก็ได้ แค่ อืม เอาให้พอสื่อสารรู้เรื่อง พออะไรรู้เรื่องก็พอแล้วก็ค่อยมาเรียนรู้เอาจากคนที่นี่ก็ได้ อ่ะชวนชมครับ เห็นหลายคนอาจจะกังวลเรื่องความคุ้มค่าหรือว่า อืม พ่อแม่จะเป็นห่วงว่าให้มาดีหรือเปล่า อืม ซึ่งในมุมของหนูถ้า realistic ก็คือไทยมันมี inequality ที่สูงมาก ดังนั้นเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนที่บอกว่าเฮ้ยให้ลูกไปเถอะถ้าลูกอยากไปแล้วจะไปได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเราพอมีโอกาสอะค่ะแล้วก็เด็กมีความมั่นใจแล้วว่าจะไปหรือตัวเราเองเนี่ยมีความมั่นใจที่จะไปก็แนะนำว่ามาเพราะว่ามันมีโอกาสที่เวลาช่วงอายุหนึ่งของเราผ่านไปแล้วมันแบบมันเอากลับมาไม่ได้อะ โอ้โหพี่เลย ระยะยาวมันคุ้มมาก ใช่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็หวังว่าการศึกษาไทยจะดีขึ้น อ่ะพี่ขอปิดที่ว่าคือผมรู้เลยว่าการศึกษาต่างประเทศอ่ะไม่ว่าจะประเทศไหนนะรวมถึงประเทศอังกฤษอ่ะมันแพงแน่นอนสำหรับเด็กและสำหรับผู้ปกครองที่จะส่งมา แต่การลงทุนเรื่องการศึกษาเป็นการลงทุนที่ไม่มีวันขาดทุนจริงไหม จริงครับ จริงแน่นอน ดังนั้นทุกคนก็ไปคิดกันเอาเอง อยากให้ตัวเองหรืออยากให้ลูกของเราเรียนที่ไหน ขอบคุณน้องๆ2คนจาก Cats College มากๆนะครับโอ้โหแบบชอบมากความคิดเขาอ่านนี่แบบปราดเปรื่องพี่ regret เลยที่ไม่ได้มาเรียนที่อังกฤษ ไหวไหมเขาจะรับไหมเนี่ย มาได้นะคะ UCAS เปิด มันเปิดโอกาสให้คนที่แบบไม่ได้ช่วงไปแค่นี้เหมือนกัน ขายของเลย พี่มีโอกาสแล้วแสดงว่าคนที่อายุไม่ได้แบบเด็กๆเท่าเราเนี่ยก็มีโอกาสเข้ามาเรียนได้ใช่ไหม ถ้าเงื่อนไขอื่นค่ะ เช่นของพวกหนูก็คืออาจจะเหมือนมัธยมอะไรอย่าง อื งี้ ม ถ้าเกิดว่าช่วงใบมันผ่านไปแล้วไม่ได้แต่ว่าระบบสมัครปโทปเอกหรือกระทั่งปตรีเพิ่มที่อื่นเนี่ยใช้ UCAS เหมือนกับที่พวกหนูสมัครกันเลย โอเคอ่ะบ๊ายบายนะครับบอกชื่อทุกคนอีกทีนึงนายทีมครับ บอสครับ วาลิสค่ะ โอเค